อบหมอกแล้วเนาะหมอกสุดๆวิวสวยที่สุดหมอกสวยนี่คือทะเลหมอกที่ใฝ่ฝันสวยมากจริงๆอ่ะเห็นหมอกเป็นชั้นเลยนะสุดยอดว้าวมากว้าวอุ้ยสวยที่สุดเลยหนาวมากเลยนะคะขบวนหัวก็มีโดรนอีกพัดลงมาผมปลิวเลยหนาวไม่น่าเชื่อว่าเมืองไทยจะหนาวขนาดนี้เฮ้ยเขามีเต็นท์ขนาดนี้